มาชมข่าวภาคเหนือกันครับพบกับแม็กทีวีเช่นเคยทุกวันนะครับพายุมันก็ยังมีอยู่นะครับมันยังไม่หมดไปนะก็ระมัดระวังไว้ด้วยทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็แจ้งเตือนกันมานะครับโดยเฉพาะเมื่อวานนี้เย็นนะครับที่เด่นชัยนี่ก็เจอเป็น103หลังนะครับนะเห็นเงียบๆอย่างนี้นะมันก็ไปเป็นอำเภอเนาะวันก่อน89หลังก็คือที่อำเภอรองมาที่เด่นชัย100กว่าหลังนะครับแล้วก็ไปที่แม่ฮ่องสอนนี่อ่วมเลยนะครับทั้งถนนทั้งอะไรปิดกันไฟฟ้าดับลมกันโชกแรงระมัดระวังไว้ด้วยนะครับเรื่องนี้ทางป้องกันภัยและสาธารณภัยจังหวัดแพร่นะครับก็ได้แจ้งเตือนมาแล้วก็ได้รายงานผลของความเสียหายนะครับที่เกิดขึ้นในจังหวัดแพร่ที่เด่นชัยเมื่อวานนี้นะครับ103หลัง103หลังคาเรือนนะครับโดยนางสาวรำพูจันตะปตุหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแพร่ก็ได้รายงานความเสียหายจากพายุฤดูร้อนในเย็นวันที่14แล้วก็13-14นะครับก็ให้ทางท่านผู้ว่าได้รับทราบข้อมูลต่างๆนะครับสรุปความเสียหายจำนวน2อำเภออันนี้รวมทั้งอำเภอรองด้วยนะครับ2อำเภอ7ตำบล23หมู่บ้าน192หลังคาเรือนอำเภอรอ5ตำบล14หมู่บ้าน89หลังคาเรือนแล้วก็อำเภอเด่นชัย2ตำบล103หลังคาเรือนอันนี้ที่เด่นชัยเมื่อวานนี้นะครับโดยทางหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแพร่ก็บอกแจ้งเตือนไปยังท้องถิ่นให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนในเรื่องของพายุเรื่องของวาตภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดแพร่ส่วนที่แม่ฮ่องสอนนี่ไปลงที่แม่เสลียงนะครับที่แม่เสลียงในบ้านศพเมยหนักนะเสียหายเป็นวงกว้างระดมการสำรวจเข้าไปเพื่อให้การช่วยเหลือเมื่อช่วงเย็นของวันที่14นะเมื่อวานนี้นะครับในพื้นที่ของอำเภอแม่เสลียงแล้วก็อำเภอศพเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้เกิดพายุกระหน่ำลงมาอย่างหนักในขณะนั้นเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนส่วนมากกำลังเดินทางกลับบ้านช่วงเย็นเนาะ4-5 โมงเย็นนี่นะครับก็ทำให้ต้องรีบหลบเข้าหาที่ปลอดภัยนะครับกันโกลาหลแหละครับเมื่อวานนี้ลมแรงนะครับสภาพลมมันเป็นแบบนี้ด้านฝ่ายปกครองที่ว่าการอำเภอแม่เสลียงก็ได้รายงานว่าที่อำเภอแม่เสลียงนั้นเกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงมาแล้วถึง2ระลอกทั้งนี้วันที่13-14ติดกันเลยพฤษภาคมนี้นะครับส่งผลทำให้บ้านเรือนและก็ทรัพย์สินของชาวบ้านในพื้นที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักอันนี้ก็ที่แม่เสลียงนะครับแม่เสลียงแม่ฮ่องสอนก็โดนอ่วมเหมือนกันในเรื่องของพายุระมัดระวังไว้นะครับเรื่องของภัยธรรมชาตินี่เนาะมันก็มาตามฤดูกาลตั้งแต่เดือนหน้าเข้าไปก็เป็นหน้าฝนก็คงชุ่มฉ่ำกันนะครับอากาศร้อนก็คงจะหมดไปนะครับนี่คือรายงานเหตุวาตภัยทั้ง2จังหวัดมีจังหวัดแพร่แล้วก็ที่แม่ฮ่องสอนครับสนับสนุนข่าวโดยพันล้านป้ายรับผลิตสื่อคัทเอาท์ขนาดใหญ่ป้ายไวนิลป้ายไวบอร์ดป้ายฟิวเจอร์บอร์ดสติ๊กเกอร์ฉลากสินค้าสติ๊กเกอร์ติดรถยนต์รับออกแบบรับผลิตป้ายทุกชนิดพร้อมทีมงานติดตั้งย่างมืออาชีพสีทนอยู่นานงานดีต้องที่พันล้านป้ายโทร0877866699 061 323 2720